สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูกล้วยนะคะมาฝากด้วยกันนะคะถึง5เมนูค่ะเมนูแรกกันเลยค่ะเราจะใช้กล้วยหำๆนะคะปลอกเปลือกออกค่ะหั่นในลักษณะอย่างนี้ค่ะวางลงไปในกระทะเทฟลอนนะคะแล้วใช้ไฟต่ำประมาณ 2-3 นาทีนะคะแล้วปิดด้านบนไว้นะคะเพื่อให้อบสุกจากด้านบนด้วยนะคะที่เป็นรูๆหลังจากนั้นเราพลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะแล้วก็ใช้ไฟต่ำอีก2นาทีนะคะแล้วทีนี้เราจะได้ในลักษณะอย่างนี้แล้วก็มานาบนะคะโดยที่ใช้ตะหลิวค่ะลักษณะอย่างนี้ค่ะมาจัดเสิร์ฟคู่กับน้ำผึ้งกันนะคะเป็นเมนูสุขภาพแบบง่ายๆเป็นขนมทานเล่นแบบง่ายๆเมนูที่2กันเลยค่ะเราจะใช้กล้วยนะคะประมาณ100 กรัมค่ะบดนะคะให้ละเอียดเลยนะคะแล้วใส่ไข่ไก่1 ฟองค่ะคนให้เข้ากันนะคะจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะใส่แป้งมะพร้าวลงไปค่ะตามด้วยแป้งอัลมอนด์ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นนะคะใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาติจำนวน2 ช้อนโต๊ะลงไปจ้าคนให้เข้ากันในลักษณะเป็นสมูทตี้ประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะใส่พิมพ์กันค่ะเอาไปอบในหม้ออบลมร้อนกันค่ะโดยที่ใช้เวลานะคะ160 องศาเป็นเวลา5 นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะเราใส่กล้วยท็อปปิ้งด้านบนไปค่ะอบต่ออีก3 นาทีค่ะแค่นี้เราก็จะได้เมนูแล้วนะคะอีก1 เมนูค่ะขาวงาดำนะคะโดยที่เราเอาไปคั่วให้หอมนะคะในกระทะเทฟลอนนั่นเองค่ะและคั่วเสร็จแล้วพักส่วนนี้ไว้จ้าหลังจากนั้นเรามาใช้กล้วยน้ำว้าสุกนะคะจำนวน600 กรัมค่ะขยำนะคะให้เป็นเนื้อละเอียดอย่างนี้เลยค่ะขยำเลยนะคะหลังจากนั้นใช้มะพร้าวขูดกันเลยค่ะลงไปเลยนะคะตามชอบค่ะในขั้นตอนนี้นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นใช้งาดำงาขาวที่เราคั่วไว้นะคะใส่ลงไปค่ะคลุกเคล้าต่อค่ะหลังจากนั้นนะคะทาน้ำมันนิดนึงในกระทะเทฟลอนเพื่อไม่ให้มันติดนั่นเองค่ะใครไม่ทาก็ได้ค่ะหลังจากนั้นค่ะเทส่วนผสมที่เราขยำไว้นะคะเกลี่ยให้ทั่วค่ะเกลี่ยในลักษณะอย่างนี้ค่ะและปิดฝานะคะกระทะเทฟลอนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะปิดฝานะคะประมาณ3-4 นาทีแล้วดูครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ต่อนะคะจนกว่ามันจะสุกโดยประมาณนะคะประมาณ5 นาทีหลังจากนี้นะคะใช้ไฟต่ำนะระหว่างทำนะคะหลังจากนั้นค่ะเทจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะเป็นเมนูกล้วยอีกเมนูที่น่าทำนะคะมาดูเมนูต่อไปกันเลยค่ะเราจะใช้กล้วยน้ำว้านะคะเป็นแบบหำๆค่ะหั่นในลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วใส่ลงในจานนะคะในจานนี้เราจะทาน้ำมันไว้ค่ะเรียงเลยค่ะจัดเรียงนะคะแบบนี้ค่ะแล้วเอาเข้าไมโครเวฟนะคะไฟแรงสุด
เป็นเวลา1นาทีนะคะหลังจากนั้นเอามาพลิกกลับค่ะใส่กลับไปใหม่ค่ะและเอามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะซึ่งเราจัดเสิร์ฟอย่างนี้กินเปล่าๆก็อร่อยค่ะเป็นกล้วยคลีนๆกันนะคะเมนูต่อไปเลยค่ะกล้วย100 กรัมค่ะบดให้ละเอียดเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะเราจะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะใส่นะคะในส่วนของช็อกโกแลตชิพนะคะตามชอบเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะทำเป็นคำๆอย่างนี้เลยคนให้เข้ากันแล้วทำเป็นคำๆอย่างนี้นะคะวางในจานนะคะเข้าไมโครเวฟค่ะเป็นเวลาประมาณ3นาทีไฟบนล่างไฟแรงสุดนะคะและพลิกกลับในลักษณะอย่างนี้เราก็จะได้คุกกี้กล้วยกันแล้วนะคะเป็นไงมั่งทั้ง5เมนูนะคะอร่อยแน่นอนค่ะลองไปทำกันดูเจอกันใหม่คลิปหน้าทีมงานรักสุขภาพลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ